คุณเคยเป็นไหมคะที่ตั้งใจจะตื่นออกกำลังกายตอนเช้าให้ได้สุดท้ายก็ยังนอนที่เตียงเหมือนเดิมเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันคุณเคยเป็นไหมคะที่วางแผนทำโปรเจกต์ใหญ่ให้เสร็จแต่จนแล้วจนรอดโปรเจกต์นั้นก็ยังไม่ได้เริ่มได้แต่เอาไว้ก่อนหรือคุณเคยเป็นไหมที่ปีใหม่ตั้ง New Year Resolution ว่าอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ยังไม่ทันข้ามเดือนขอไปเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเดือนหน้า หรือบางคนอาจจะเป็นปีหน้าด้วยซ้ำเราว่าทุกคนคงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือที่เราเข้าใจกันว่าการผลัดวันประกันพรุ่งหรือเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าความขี้เกียจแต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้อย่างหนึ่งก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราผลัดวันประกันพรุ่งหรือขี้เกียจนี้ก็มาจากสมองของเรานั่นเองวันนี้ Be Yourself Be Better จะชวนคุณมาคุยเรื่องสาเหตุ พร้อมวิธีการแก้การผัดวันประกันพรุ่งหรือความขี้เกียจของเรากันค่ะและถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะคุณรู้หรือไม่คะว่าอวัยวะส่วนที่ขี้เกียจที่สุดของมนุษย์คืออะไรมันคือสมองค่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเป็นสมองล่ะเพราะเท่าที่รู้กันมาจากการเรียนหนังสือสมองคืออวัยวะที่ใช้คิดวิเคราะห์ตัดสินใจรวมถึงทำอะไรยากๆให้กับมนุษย์ตั้งมากมายทำไมถึงกลายเป็นอวัยวะที่ขี้เกียจที่สุดได้ล่ะคำตอบก็เพราะว่าสมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานมากถึง 20% ของร่างกายทั้งหมดดังนั้นสมองต้องหาทางเซฟพลังงานตัวเองและพลังงานโดยรวมของร่างกายเพื่อความอยู่รอด หากย้อนกลับไปสมัยโบราณที่มนุษย์ยังไม่มีอาหารอุดมสมบูรณ์แบบนี้ยังต้องอาศัยการล่าสัตว์ประทังชีวิตซึ่งบางวันก็หาอาหารได้เยอะบางวันก็อาจจะหาไม่ได้เลยติดต่อกันหลายวันเมื่อเป็นเช่นนี้สมองจึงสร้างระบบขี้เกียจขึ้นมาเพื่อบอกกับมนุษย์ว่ากิจกรรมอะไรที่ยากหรือใช้พลังงานเยอะหรือต้องเหนื่อยสมองจะไม่เลือกทำสมองจะเลือกทำแต่อะไรที่ง่ายๆและใช้พลังงานไม่เยอะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าสมองกลัวว่าหากใช้พลังงานมากเกินไปแล้วจะไม่สามารถหาอาหารมาเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายและสมองได้ในที่สุดร่างกายก็จะขาดอาหารและตายไปแต่ทุกวันนี้มนุษย์เราไม่ต้องสะสมอาหารอีกแล้วเพราะอาหารอุดมสมบูรณ์มากจนเกินไปด้วยซ้ำแต่ความขี้เกียจของสมองก็ยังคงมีอยู่เลยทำให้มนุษย์ก็ยังคงมีพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งหรือขี้เกียจจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นอยู่ เรามาลองให้คุณเลือกดูว่าระหว่างการออกไปวิ่งตอนเช้ากับการนอนบนเตียงนุ่มๆต่อไปคุณจะเลือกทำอะไรและระหว่างการเดินออกไปซื้อข้าวหน้าปากซอยกับการสั่ง Grab เอาอาหารมาส่งที่บ้านคุณจะเลือกทำอะไรและระหว่างการนั่งดูซีรีส์ในวันหยุดหรือการมาสร้างรายได้เพิ่มในวันหยุดคุณเลือกจะทำอะไรและถ้าไม่โกหกตัวเองจนเกินไปเกือบทุกคนน่าจะเลือกนอนบนเตียงนุ่มๆให้ Grab มาส่งอาหารให้ที่บ้านหรือแม้กระทั่งนั่งดูซีรีส์ในวันหยุดเมื่อเรารู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขนิสัยขี้เกียจหรือการผัดวันประกันพรุ่งได้อย่างไรกันข้อหนึ่งให้คิดและทำทีละขั้นโดยเริ่มจากขั้นตอนที่ง่ายที่สุดดรจอห์นบาร์ธซึ่งเป็นนักจิตวิทยาพบว่าก่อนที่มนุษย์จะลงมือทำอะไรเราจะสร้างภาพจำลองของสิ่งที่ยากที่สุดของกิจกรรมนั้นขึ้นมาเสมอเช่นถ้าเราตั้งใจจะออกไปวิ่ง10กิโลเราจะไม่ได้นึกถึงภาพหลังจากวิ่งเสร็จแล้วเรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าไม่นึกถึงภาพของการใส่ชุดออกกำลังไม่นึกถึงภาพของร่างกายที่แข็งแรงแต่สมองจะทำให้เราเห็นภาพของแดดที่ร้อนภาพความเหนื่อยล้าในกิโลเมตรที่8หรือภาพที่ตัดมาว่าตัวเองหิวกระหายน้ำมากแค่ไหนและภาพเหล่านี้จะทำให้เราตัดสินใจไม่ออกไปวิ่งดังนั้นเทคนิคข้อนี้บอกให้เราทำทีละขั้นแทนที่เราจะนึกว่าเราต้องเจอความยากลำบากอะไรบ้างในการวิ่งครั้งนั้นก็ให้เราคิดแค่ว่าเดี๋ยว5โมงเย็นเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกกำลังกายแล้วจากนั้นจะใส่รองเท้าแล้วเดินไปหน้าบ้านเมื่อคุณถึงหน้าบ้านพร้อมชุดวิ่งและรองเท้าโอกาสน้อยมากที่คุณจะไม่วิ่งเพราะสมองจะคิดเปรียบเทียบว่าการเริ่มวิ่งแค่10-20 เมตรกับการเดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าอันไหนใช้พลังงานมากกว่ากัน 2. กด3วินาที
คือเมื่อคุณคิดว่าอะไรที่ทำแล้วดีกับชีวิตคุณให้เริ่มทำภายใน3 วินาทีเคล็ดลับก็คือเริ่มจากตรงไหนก็ได้เริ่มจากเล็กแค่ไหนก็ได้แต่ขอให้ได้เริ่มทำเพราะการปล่อยเวลาไปนานกว่านี้โอกาสที่คุณจะได้ทำยิ่งน้อยลงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าเมื่อได้เริ่มทำกิจกรรมอะไรลงไปแล้วสมองจะไม่อยากหยุดทำกิจกรรมนั้นๆและถ้าทำไม่เสร็จสมองจะหลั่งสารเคมีที่จะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเครียดกระวนกระวายและอยากจะทำสิ่งนั้นให้เสร็จมากที่สุดก่อนจะหยุดพักซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Zeigarnik Effect ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับสมองทุกคนดังนั้นกฎ3 วินาทีคือถ้าเราเริ่มทำกิจกรรมนั้นภายใน3 วินาทีสมองก็จะพยายามทำกิจกรรมนั้นให้สำเร็จก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อถ้าไม่เชื่อลองนึกภาพตามว่าถ้าคุณกำลังดูซีรีส์อย่างสนุกอยู่แล้วเพื่อนหรือแฟนของคุณโทรเข้ามาทำให้หน้าจอมือถือของคุณดับไปคุณจะรู้สึกหงุดหงิดมากกว่าตอนที่เขาโทรเข้ามาก่อนที่คุณจะเริ่มดูซีรีส์ซะอีกหรือตอนที่คุณกำลังเล่นเกมแล้วบังเอิญแม่คุณเรียกคุณไปกินข้าวคุณก็จะหงุดหงิดและรีบๆกินให้เสร็จเพื่อจะได้มาเล่นเกมต่อหรือบางทีตอนคุณกินคุณอาจจะนึกถึงแต่เรื่องเกมที่ยังเล่นค้างไว้อยู่เลยก็ได้ดังนั้นถ้าเราเอากฎข้อแรกกับข้อที่2มาใช้ด้วยกันก็จะทำให้เราได้เริ่มลงมือทำอะไรและทำมันจนเสร็จ 3. เปลี่ยนความกลัวเป็นพลังหรือเรียกว่า loss aversionธรรมชาติของสมองจะกลัวการสูญเสียสิ่งที่มีอยู่แล้วมากกว่าการอยากได้รับสิ่งที่ยังไม่มีเสมอสามารถอธิบายเรื่องนี้จากคำว่า comfort zone หลายๆคนมักไม่กล้าที่จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนแฟนหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพราะสมองมีความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่มีอยู่แล้วมากกว่ายกตัวอย่างให้ฟังก็คือเราจะเห็นว่าคนที่เพิ่งเริ่มลดน้ำหนักกับคนที่ลดน้ำหนักมาสักระยะจนมีรูปร่างดีใครจะเลิกออกกำลังกายได้ง่ายกว่ากันแน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นคนที่เพิ่งเริ่มลดน้ำหนักเพราะว่าคนนั้นเขายังไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะสูญเสียอะไรหากเขายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่อีกคนที่มีรูปร่างดีแล้วและเขากลัวว่าจะสูญเสียรูปร่างที่ดีแบบนั้นไปสิ่งนี้ก็เลยยังจะทำให้เขาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพร้อมทั้งดูแลเรื่องการกินเพราะไม่อยากสูญเสียสิ่งที่มีอยู่ไปค่ะและนี่คือ3 วิธีเอาชนะความขี้เกียจด้วยเทคนิคการหลอกสมองขั้นแรกให้คิดและทำทีละขั้นโดยเริ่มจากขั้นตอนที่ง่ายที่สุดขั้นที่2กด3 วินาทีคือการทำกิจกรรมนั้นเลยภายใน3 วินาทีและเมื่อคุณสามารถเอาชนะความขี้เกียจของคุณได้จนเริ่มเห็นผลลัพธ์ข้อที่3เปลี่ยนความกลัวเป็นพลังหรือเรียกว่า Ross Everson จะตามมาเองต้องขอบคุณเนื้อหาจากหนังสือสมองเศรษฐีของคุณขุนเขาด้วยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้หากคิดว่ามีสาระและประโยชน์ยังไงช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยและถ้าคิดว่าเนื้อหาดีๆแบบนี้ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวสามารถกดแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้เลยนะคะก่อนจากกันขอฝากคำคมไว้ให้คิดเหมือนเคยค่ะจงผัดวันประกันพรุ่งแต่ในเรื่องที่คุณจะไม่เสียดายหากว่าตายไปโดยไม่ได้ทำมันหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ